ตรงรุ่นชนกับเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ฮิปพวกเนี้ยกระดูกฉีกยังแบบมันยังไม่ล็อกอ่ะมันยังดุกดิกอ่ะเท้าหนูมันดุกดิกเนี่ยหนูก็ไม่เข้าใจว่าเพราะเนี่ยคือมันไม่ฉีกแล้วมันไม่เป็นไงมันไม่ล็อกอ่ะแต่ว่ามันดุกดิกหมายถึงว่างอครับมันน่าจะมีอะไรสักอย่างเนี่ยมันดูดีหรือว่าปลายเท้าหนูยังไม่กูกำลังดูสะโพกมันกิ้งไปกิ้งมาใช่มันเพราะอะไรดุกดิกเราต้องกดสะโพกลงแล้วก็ยืดขาตรงไม่ใช่ยกสะโพกถ้ายกสะโพกมันจะดุกดิกอ๋อรู้เป็นเพราะหลังหนูแอนหนูไม่ได้ล็อกท้องเลยเกี่ยวไหมมันดุกดิกมันก็อาจจะมีบ้างแหละแต่ทำไมมันสายอย่างนี้สวัสดีครับหนูก็ไม่รู้เนี่ยมันดุกดิกเนี่ยทำไมอ่ะไม่รู้เป็นเพราะว่าก้นหนูหรือว่าไม่หนูกดก้นลงอีกตอนนี้หนูเหมือนทำท่าขึ้นสะพานนะหนูอยากทำท่าขึ้นสะพานหนูต้องกดสะโพกลงใช่กดสะโพกกดลงใช่เนี่ยเบามันก็นิ่งขึ้นแล้วเห็นปะสวัสดีครับช่วยถ่ายรูปหน่อยไหนๆจ่ายภาษาคุณขนาดนี้เดี๋ยวไปไหนอีกเนี่ยไปรับสิ่งข้างล่างจ้ะอ๋อวันนี้เราจะไปเล่นคู่กันไหมวันไม่รู้มีเวลาแล้วนะเดี๋ยวมาอีกทีนะวันนี้กูมีสอนนะ2 ทุ่มเฉียงไปเท้าขึ้นนิดนึงแล้วตัวกูจะลอยขึ้นใช่กระโดดขึ้นนิดนึงมันรู้สึกมันไม่โผล่มาไม่ได้เท่เลยนะเอาข่าวว่าเดี๋ยวผมส่งให้นะครับยากไปตามนี้เหมือนกันแล้วล่ะการนี้ตีกอล์ฟก็ผมว่าผมจะเข้าไปเฮ้ยอยากเล่นว่ะไม่ดีทำเป็นใช่ไหมเนี่ยเล่นเป็นใช่ไหมกี่โมงตอนที่อาจารย์เสร็จมาได้ประมาณบ่ายได้เที่ยงเสร็จก็ตามผมไปก็ได้ถ้าเกิดว่าเราจองยังไม่เที่ยงโอเคเดี๋ยวอาจารย์เสร็จอาจารย์ผมไปกันโอเคเวลาเราวางสะโพกลงใช่ป่ะนี่ฮะเราเหมือนกับว่าเรายกขึ้นนิดนึงนะเราดันแล้วเรายกขึ้นนิดนึงถ้าเกิดเรากดเราฟิกเก็บท้องแล้วก็กดก้นกบลงคือนะมันจะนิ่งกว่าเหมือนหัวไหล่เหมือนกันดูหัวไหล่ครูนะเวลาครูทำอย่างนี้หัวไหล่มันลอยมันมีโอกาสกิ้งไปกิ้งมาแต่ให้ครูล็อกไหล่ใช่ไหมครูล็อกไหล่มันที่พื้นแล้วครูก็ยืดแขนตึงครูล็อกไหล่ไปที่พื้นเหมือนกันสะโพกกับไหล่มันเหมือนกันถ้าเกิดเราล็อกสะโพกกดลงมันก็จะนิ่งแต่เกิดครูลอยขึ้นมาเวลาจะทำครูลอยขึ้นมามันจะกิ้งไปขึ้นมาถ้าล็อกมันเข้าใจยากเหมือนกันนะมันต้องใช้ประสบการณ์ในการฝึกถามว่าเป็นไหมครูก็เป็นครูก็โดนครูของครูดุเหมือนกันว่าทำไมพอเราขึ้นไปแล้วชอบยกไหล่ขึ้นมาพอยกไหล่ขึ้นมาเหมือนกับตัวมันโค้งเข้าใจป่ะเนี่ยไหล่เราเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะถ้าเกิดเราล็อกเนี่ยมันจะอยู่นิ่งแต่ถ้าเกิดครูทำอย่างนี้พอเราดันขึ้นไปเราก็เผลอที่จะยกขึ้นมามันก็จะสายไปสายมาคนข้างบนก็เลยรู้สึกว่าไม่มั่นคงโอเคไหมได้ฟิลไหมได้ฟิลเบาๆนี่ค่ะครั้งแรกน้องโซครั้งแรกก่อนแอคโคเหรอคะแอคโคครั้งแรกแต่เคยเล่นเป็นแบ็คเบนเป็นแค่หงายหลังนอนอันนั้นมันจะง่ายกว่าแต่ขาสำคัญถ้าเกิดว่าพอดันขึ้นไปแล้วขาเราไม่ตรง
เราจะหนักแล้วเราจะพาข้างบนล้มด้วย แล้วล้มมันจะเจ็บไงมันก็ต้องมีคนคอยซัพพอร์ตเวลาเราเล่น ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นที่สนามหญ้ากับริมทะเลอะไรเงี้ยลงน้ำไม่เจ็บ อ๋อลงยากกับตกน้ำเลือกเราจะฟีลอีกแบบนึงกลิ้งลงไปที่ภูเขากับตก